ไปเจอเคสอยู่ครั้งหนึ่งกลัวมากคืนนั้นต้องย้ายห้องเลยคลิปมีมอมันนี่ไออยู่เรื่องที่แบบว่าเป็นข่าวได้เลยอ่ะคุณแต่กระเทยทำมาได้ยังไงแล้วก็ทำไมเป็นความชอบส่วนตัวแล้วเห็นบอกว่ากลัวติ๊กต็อกอ่ะหนูก็เลยงงว่าเอ้าทำไมกลัวติ๊กต็อกมาอยู่ในติ๊กต็อกทำไมกลับมาแล้วนะคะ I Can Tisha Part 2คืออินเนอร์ไม่เหมือนเดิมอะพาร์ท 2มันไม่มี energy อะเขาต้องมานั่งทำแบบพาร์ท 2เลยนะในชีวิตเธอกำลังโทษฉันเหรอเธอนี่มันเป็นตัวนำจริงๆ Hello and welcome to I Can Teach Part 2พี่ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เกาหลีมาสะใภ้เกาหลีเราไปแต่งงานโดนไปทำงานที่เกาหลีบ่อยออกไปเที่ยวไม่ได้เขาต้องหาเอาคอสูตรที่เขามีแล้วมันก็จะมีมาเป็นแคตตาล็อกเลยคนนี้คนนั้นเราก็จะเลือกซึ่งพอเจอครั้งแรกสมมติเจอเดวิดอย่างเงี้ยโอ้ my god โอ้ my god มันคือพระเอกที่เราเคยเห็นน่ะไปเจอเคสอยู่ครั้งหนึ่งกลัวมากคืนนั้นต้องย้ายห้องเลยด้วยความที่มันครั้งแรกเจอชื่อเดวิดนี่แหละเจอมันคือ amaze มากหยิบมือถือขึ้นมาแบบแค่นี้จะพิซซ่าตึงพอมัน Amazing ไม่พอใช่ไหมเราก็เหมือนกับพี่จะเปิดให้หนูดูนะใช่อ๋อพี่ก็ถามเขาแล้วนะอย่างนั้นไม่ถามเพื่อนเรามี hidden folder คืออัลบั้มมันมี hidden folder ใช้ผ้าหน้าภาพข้ามแล้วนี่คืออีเดวิดโอ้ my god แต่มันโอ้ my god จริงๆนะมันคือกระบองก่อนจากกันน่ะขอแอดไลน์หน้าจอไลน์ค้างเป็นรูปมันอย่างเงี้ยในไลน์เพื่อนเราอีสมันด่าเราเนี่ย what keep me more money I you อีกระเทยมือสั่นกิฟมีหม้อแต่กระเทยเตรียมการไว้หมดแล้วฟังเพื่อนว่าถ้ามึงจะเรียกอย่างเงี้ยมึงต้องเก็บเงินดีๆเพราะเพื่อนนาฬิกาอะไรเงี้ยโดนเอาจากเซฟที่แรกก็คือเก็บไว้ในลิ้นชัก1 สเต็ปสมมติสัก100,000 100,000 วอนนะแล้วก็ในเซฟอีกสัก100,000 200,000ให้ดูน้อยๆที่เหลือไปฝากห้องเพื่อนแค่นั้นเองคือมันคือวิธีการระมัดระวังตัวเพราะอีเดวิดมันสอนเราพอหลังจากนั้นอีกคืนเราก็เรียกใหม่แต่เรื่องนี้ scandalous ที่สุดเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นข่าวได้เลยอะคุณแต่งเห็นว่าเป็นครั้งแรกก็ได้เป็นเมียน้อยเลยตอนนั้นอายุ24ผู้ชาย26ร้องไห้อยู่2 ปีกับผู้ชายคนนี้คือจะความรักเลยไหมใช่ความรักเลยอยากทำหนังสือเมื่อกระเทยต้องเป็นเมียน้อยอยากทำหนังสือเลยขอบคุณบิ๊กซีโลตัสขอบคุณไฟแดงทุกไฟแดงที่ทำให้ฉันพิงหัวแล้วก็ร้องไห้ตอนนั้นเขาทำงานอยู่ระยองไป70 โลกับ70 โลอย่างเงี้ยสามารถไปกลับได้2-3 รอบอ่ะเพื่อไปเห็นหลังคาบ้านแล้วเธอเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนแล้วเขาบอกเราว่าเขาเป็นลูกค้าเราทำงานโรงแรมเขาเป็นลูกค้าแล้วเราชอบสูง187ขาวตีใส่กางเกงทุกอย่างสเปคเราเลยคือมันคือใช่ตอนแว็บแรกเนี่ยเหมือนยืนแล้วก็มีคนแซวให้อย่างเงี้ยเฮ้ยเนี่ยคนนี้ชอบเราก็แบบเขาหันมามองอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ชอบครับก็เธอหน้าชาเสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บผ่านไป2 อาทิตย์นางลืมของนางก็โทรเข้าออฟฟิศพอดีผมก็ลืมของเอาไว้พอดีจะเลิกงานแล้วค่ะเดี๋ยวเอาเบอร์มือถือมาก็ได้นะคะลืมอะไรก็คุยอยู่2 ชั่วโมงคุยอะไร2 ชั่วโมงกับการลืมของคุย2 ชั่วโมงตอนนั้นเราอยู่พัทยานะในการคุยเนี่ยตัวเองขับรถถึงระยองแล้วนะขับไปถึงระยองแล้วแต่ไม่ได้เจอเขาจะกลับบ้านทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะให้เวลากับครอบครัวสเปนไทม์กับครอบครัวไม่รบกวนเขานะจนวันนึงมันทนไม่ไหวอ่ะอยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจแต่อดใจไม่ไหวถึงโทรบอกเธอคิดถึงแทบขาดใจคิดถึงแทบขาดใจวันจันทร์โทรมาคุณส่งอะไรมาครับแฟนผมถามเชี่ยเขาก็กลับมาพัทยาอีกรอบหนึ่งเขาก็ฮัลโหลนัดเจอแล้วก็ไปเจอก็นั่งคุยกันถึงตี 4คำถามเดียวก็ถามว่ารับได้ไหมเป็นน้อยเขาจะอดทนเป็นเมียน้อยเขาอยู่2 ปีอ่ะผู้ชายไปบวชอยู่ใต้กระเทยบินไปใต้ไปถวายมือถือวีซีรีส์ว้าแล้วค่ะถวายมือถือแล้วระหว่างความรักของพี่มันเป็นการคุยยังไงอ่ะในการพี่ได้อะไรกลับมาอยากรู้ว่าเรารู้สึกว่าเขารักเราแล้วทีเนี้ยคุยจนวันหนึ่งมีอะไรกันแต่ก่อนจะมาเจอเราเนี่ยเขาหายไปประมาณ10 กว่าวันจนถึงวันก่อนวันเกิดเราแล้วก็จะมีเดดไลน์ถ้าไม่ติดต่อใน7 วันเนี่ยกูจะตัดขาดจากผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็ติดต่อมาพอดีในวันนั้นแล้วก็มามีอะไรกันเธอมามีอะไรกันแค่ฮาร์ปเซ็กแค่ออรัลเซ็กเธอเชื่อไหมตอนเช้าตื่นขึ้นมาแค่เราถามในรถอ่ะพี่เมื่อคืนเป็นไงบ้างไม่ต้องมาถามเลิกกันวันที่12 มีนาก็เธอร้องไห้น้ำตาแตกพอเรารู้ว่าเขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นคุณนายที่1สถาปนาขึ้นมาเป็นคุณนายที่1แต่สุดท้ายเขามีคนอื่นมีคนใหม่ขึ้นมาแทนเราอ่ะไม่แต่คนใหม่ก็เป็นเมียน้อยไหมเราก็กลายเป็นเมียน้อยเหมือนเดิมเป็นยังไง
เราก็เลิก ว่าคนมาก่อนเป็นเมียน้อยอยู่ดี เขาบอกว่าเขาคุยกันมานานแล้ว โอ้ my god พี่ แล้วมันเจ็บมากกับคน เจ็บ เนี้ ใจ ย แค่ไหนเป็นเมียน้อยแล้วเป็นเมียน้อยซ้ำนะ มันรักเขามันมุฟออนไม่ได้อะแล้วเขากวนกลับมาทีวันที่8 กุมภาอีกปีหนึ่ง อันนี้คือความจำที่มันต้องฝังใจมันต้องมันดีป่ะ มันฝังมากแล้วก็โทรมาแล้วก็คุยช่วงนั้นเราอารมณ์ดีอยู่ ก็คุยแล้วก็ขับรถมาเขาก็มาหาเลย แล้วก็มีอะไรกันเลยคืนนั้น เสร็จแล้วตื่นเช้ามาเขาถามเรา ว่า ในคำถามเดียวกันว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อคืน เรากลับเป็นคนที่ตวาดเขากลับอย่ามาถามได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้สึกว่ามันตกใจอยู่อะว่าฉันทำอะไรลงไป แล้วก็คบกันอยู่พักนึงจนกระทั่งก็เลิกกันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็กลับมาใหม่กลับมาเนี่ยมันเขาจะแต่งงานแล้วมันอยู่ในโหมดของการเลือก ไปเขียนหนังสือเลยทีเนี้ย ใช่เธอใช่ไหมเขาจอดรถมาขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วเราไม่ให้เข้าบ้านอ่ะไม่รู้กี่ครั้งอ่ะจนวันหนึ่งอ่ะเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเขาทำสิ่งนี้เพื่ออะไรวะจนวันหนึ่งเราก็เปิดประตูให้เขาเข้าบ้าน จนนางได้เราอีกครั้งหนึ่ง พี่เนี่ยใจอ่อนนะเนี่ย ได้เราอีกครั้ง แต่พอหลังจากได้เราวันนั้นนางหายไปจากชีวิตเราเลยเหมือนนางมาทิ้งทวนหรือว่ายังไงหรืออะไรแล้วนางก็ไปแต่งงาน แต่ทุกวันนี้ยังคุยกับเขาอยู่นะกลายเป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกัน แต่ก็ไม่ถามเรื่องเดิมเขาถามว่าเขาดีไหมเขาดีมาก คนนี้ดีมากทุกวันนี้ก็ยังดีกับเราอยู่เลย หนูมีคำถามพี่เคยรู้สึกถึงความรักที่มันใหญ่ขนาดนี้อีกไหม ถามว่าเคยอยากมีแบบใหญ่เท่านี้ไหมคิดว่าไม่มีแล้ว คนที่ผ่านไปมันไม่ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นความรักน่ารักหรืออะไรอย่างงี้ ใช่แต่ แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้คือแบบมันเป็นรักครั้งแรกที่เรียกว่ารักสมบูรณ์แบบจริง ๆ ที่เขาแนะนำให้รู้จักพ่อแม่อะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าในฐานะไหนก็ไม่รู้แต่เชื่อว่าผู้ใหญ่ดูออกเขาก็น่ารักเป็นคนที่น่ารักคนนึงแต่ว่าตอนนั้นคือเจ็บปวดมาก มันจะมีเพลงทีหนึ่งไม่ไหวฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สองเจ็บปวดมากเจ็บปวดจนไม่มีแรงทำงาน ตั้งค่าเนี่ยเพลงให้เขาอะสมัยนั้นน่ะยอมขนาดนี้มันถึงบอกว่าเมื่อกระเทยต้องเป็นเมียน้อยมันเขียนหนังสือได้เลยกับความเจ็บปวดนะจริงๆ Fun fact รู้ว่าตนเองอยู่ในความสัมพันธ์แบบเป็นพิษหรือ toxic relationship แต่ทำไมเรายังก้าวออกมาไม่ได้ เหตุผลหลักๆ ได้แก่ 1. เราช่วยอีกฝ่ายจะปรับตัวได้สำหรับบางคู่แล้วก็กลายเป็นวงจรของการทำผิด ขอโทษ ให้อภัย และกลับมาทำผิดใหม่ 2. มนุษย์เราเสพติดกับรางวัลที่คาดเดาไม่ได้มากกว่าสิ่งที่คาดเดาได้ จึงทำให้เมื่ออยู่ๆได้รับความหวานชื่นในช่วงเวลาสั้นๆ สมองจะหลั่งโดปามีนออกมา หรือฮอร์โมนแห่งความสุขทำให้เรากลับได้ลิ้มลองกับของหวานที่ชื่นใจ 3. เติบโตมาในครอบครัวที่มีความขัดแย้งและคาดเดาไม่ได้ ซึ่งจะทำให้เราดึงดูดคู่รักที่เป็นพิษเข้ามาอย่างไม่ทันได้รู้ตัว ไม่ทันได้ปฏิเสธ เพราะมองว่าไม่ใช่เรื่องยากที่จะรับมือกับคนแบบนี้ กระเทยทำมาได้ยังไง แล้วก็ทำไมเป็นความชอบส่วนตัวแล้วเห็นบอกว่ากลัว TikTok อ่ะหนูก็เลยงงว่าเอ้าทำไมกลัว TikTok มาอยู่ใน TikTok ทำไม ต้องย้อนอดีตไปตอนที่ TikTok มาในเมืองไทยใหม่ๆแล้วแพลตฟอร์มนี้สมัยก่อนการรีวิวอาหารใครรีวิวอาหารแล้วล้านวิวแล้วพอ TikTok มันเพิ่งมา TikTok เมื่อก่อนมันคือเต้นเต้น ใช่ ท่า เพราะหนูในยุคเต้น ซึ่งเราไม่ถนัดแต่พอยุคไลฟ์สดของ TikTok มากระเทยเล่นไลฟ์สดเลยมันคนดูกันเยอะหลักพันเล่นเปิดเทคเปิดผับจนวันหนึ่งเนี่ยมันก็จบไปด้วยความที่เราไปเจอผู้ชายข้างในเจอผู้ชายข้างในก็จัดอันดับผู้ชายใน TikTok แล้วหมดตังค์ TikTok เป็นล้านติช่าแล้วหมดตังค์ TikTok เป็นล้านติช่าซื้อยูนิคอร์นให้ผู้ชายห้องนู้นห้อง ยูนิคอร์นนี่แหละซื้อปลาวานซื้ออะไรกันบ้างเนี่ย แล้วพอรู้สึกว่ามาเจอผู้ชายแล้วแบบมันหมดสนุกแล้วทีเนี้ยมันอยู่ในยุคอยู่ช่วงหนึ่งที่ TikTok มันเป็นไวรัลมากอัพตยำโดนด่าดุดดิวออกมานั่งแก้มานั่งร้องไห้อัพตยำไม่มีคนอัพตยำนู่นนั่นนี่โดนด่าย่ำหวานนู่นนั่นเนี่ยจนเราหลอนกับ TikTok กลัวเลยนะกลัวแล้วเราไปเป็นแค่ไปเป็นสปีกเกอร์บรรยายในเรื่องของ Data Analysis ในเรื่องของ Inspiration Innovation ก็ยังโดนด่าเราโดนด่ามัวเวลามา Data ไม่เวลาไปดูขายร้านขายยำซึ่งมันอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อย 1% มันสะเทือนใจเราทำธุรกิจเราไม่สามารถคว่ำมือถือได้เราต้องอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็อยู่กับเพนในสิ่งนั้นจนเรากลัวมันมากกลัวจนกระทั่งทำละครดีกว่าละครสั้นอยากทำตัวแบบว่าให้แบบว่าดูน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยดูอะไร EP แรกไปเก็บขยะแต่ขโมยของเขาเลย ชีวิตคนแหละไม่สามารถมองว่าดีหรือชั่วได้จากภายนอกไม่เป็นไรนะแต่งอาร์ตยำเนี่ยเวลาไปให้ความรู้คนน่ะบางทีอ่ะคนที่อยู่ในแวดวงนั้นก็จะแฮปปี้แต่คนนอกที่ไม่เข้าใจก็จะแบบเธอมาทำอะไรหรือว่าเธอมาเจอในโซเชียลมึงเก่งมาจากไหนแต่เขาบางทีไม่รู้ว่าเราทำโรงแรมมา20 ปีเราหมดกับค่าเรียนการตลาดมาประมาณ 2-3 ล้านเราหมดกับค่านู่นค่านี่ทุกอย่างแล้วเรามาแชร์คนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รู้เขาเห็นภาพแค่ทำร้านขายยำวันเนี้ยพอมาเป็นกระเทยทำเนี่ยคนกับรักตัวละครที่เราเป็นน่ะซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่หวานพี่เปรี้ยว
ในอดทนจนกว่าจะแลนด์ ค่ะ คือมันจะมีคาแรคเตอร์แต่ละตัวที่เรารังสรรค์ให้เขาเป็นแบบนั้นตามอินเนอร์ข้างในของเราจริงๆแต่มันจะแค่ว่าเราจะเลือกร่างไหนออกมาพอเราเข้าแต่งตัวเข้าคาแรคเตอร์ปุ๊บมันจะเป็นคนนั้นเลยนะมันเป็นโดยอัตโนมัติ มันก็เลยทำให้เราว่าโอเค คนเราอะจะกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ เมื่อเรารู้แล้วเราจะไม่กลัว คนเราเมื่อเรารู้เสร็จแล้วเราจะกล้า ก็เลยวัดดวงตัวเองว่าสักตั้งหนึ่งจะลงเล่นตลาดนี้ตลาดละครตลาด TikTok ว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายเนี่ยมันก็เกินฝันเพราะเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงเราแค่ทำเพื่อให้ตัวเองสนุกทำเพื่อให้คนดูสนุกทำให้คนแสดงสนุกแล้วสุด หนู ท้าย ไปแล้วก็สนุกมากทุกคน ใช่ เขาให้คนติช่าบอกว่าให้ไปอยู่ในวัด เพราะว่ามาเลิกแรดคิดดูคิดมาได้ยังไง แล้วไปถึงนะ มีโครงแต่ไม่มีสคริปต์เลย แต่จะต้องเอามาให้ดูก่อนจะมาดูก่อนว่าเล่นกันยังไง แล้วพอเห็นปุ๊บเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ มันก็จะเก็ตนึกออกไหมแต่เนี้ยความยากมันจะไปอยู่ที่การตัดต่ออการทำทุกอย่างมันคือการศึกษามาหมดแล้ว การศึกษา engage คนการคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆ แล้วก็เราเอามาพัฒนา ค่ะ ทำให้ทุกวันเนี้ยก็กระเทยทำมันทำให้มีชื่อ หรือเป็นที่รู้จักมากกว่าตอนทำ after ยำอีกที่จ้าเชื่อปะ What's the next thing ปีนี้มีแพลนอะไรมีอะไรพอแชร์มีผลงานอะไรที่เราต้องติดตามไหมอะพี่แต่ง ละครกระเทยทำมีอยู่แล้ว มีแล้ว นะ ไปดูได้นะคะ ไปดูได้ ละคร เดี๋ยวจะมีแต่เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมี MV ออกมาให้คาแรคเตอร์ของแต่ละคน โอ้ บอกตัวนี้เลยลักสลายผู้ชายเรียกแม่ให้เจหวีเฮ้ยไอโอเคให้โมนาลิเซียแต่ละคนจะมีเพลงพร้อม MV ไม่ได้ฟังตอนไหนพี่แต่ง เพลงแต่งเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว โอเค แต่ยังไม่ไปอัดใหม่ MV ยังไม่ถ่าย เอามา คิว3จะมีละครเวทีกระเทยทำกระเทยทอล์กเดอะมิวสิคล โอเค ร้องเล่นเต้นโชว์ทอล์ก ซึ่งเราแค่ไปติดตามพี่แต่งเราก็จะ ซึ่ง รู้ เราต้องไปเล่นด้วย แบบหนู เป็นนักแสดงวิ่งผ่านคือวิ่งผ่านแล้วก็ลงเวที กูเป็นติช่าเดอะเฟสว่ากูไม่ได้ไปวิ่งผ่าน ให้ไปเดินแบบผ่านติจ้าเดอะเฟสค่ะหมุนทีแล้วก็เดินลง ได้ ได้แต่ว่าถ้าเกิดทำเยอะกว่านี้ก็ดีนะคะ เดี๋ยวนี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวละครทุกตัวเดี๋ยวจะได้ออกมาเห็นดันอยู่ในร้าน โอเค ประมาณนั้นนี่คือแพลนของปีนี้ แพลนของปีนี้วันนี้นะคะขอบคุณพี่แต่งมากเลยนะคะ ก็ฝากไปติดตามถ้าเกิดบอกช่องทางอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ถ้าใน TikTok ฝากช่องละครกระเทยทำอาร์ตยำฟิล์มถ้าในเพจเนี่ยก็คือจะเป็นเพจอาร์ตยำเลยเป็นเพจหลัก แล้วก็มีเพจละครกระเทยทำเพจจริงนะเพราะเพจปลอมเยอะมากยอดวิวมากกว่าเพจจริง พี่รู้ไหมรายการหนูก็ไปอยู่เว็บพนันสนั่นมากแล้วยอดวิวเยอะกว่าเราอีก ต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันจ โอ ริง เคหนูต้องไปแจ้ง นี่ ค่ะ แจ้งแล้วลงบันทึกประจำวันแล้วเพราะวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเรามีมาดีแคลร์ได้ โอเคก็ฝากไปติดตามพี่แต่งด้วยนะคะใครชอบเอพิโซดนี้นะพี่แต่งมาทั้งทีนะคอมเมนต์ได้ไปติดตามพี่เขาแล้วก็คอมเมนต์ไลค์ subscribe เราด้วยและอย่างที่บอกนะ คือพวกเราตั้งใจทำคอนเทนต์ของพวกเรามากมีหลายครั้งที่มีเว็บปลอม ไปลงคลิปเรา ใช่ แล้ววิวเยอะโคตรๆอะไรอย่างเงี้ย เยอะกว่าเราอะ เยอะกว่าเรามันน่าเสียใจนะเพราะว่าเราเป็นคนลงทุนเสียตังค์ตั้งใจคือทำแต่ละอย่างเชิญแขกมา เพราะฉะนั้นไปตามเพจจริงของพวกเราด้วยใครที่ดูเอพิโซดนี้อยู่นะคะช่วยสปอร์ตพวกเราในตอนนี้เลยไปกด subscribe ใช่เลยคือเข้าใจว่ามีเว็บพนันอยู่แต่ไปกด subscribe ให้หน่อยเพราะว่าอันนี้คือตั้งใจทำมาก แต่ใดๆก็วิชาการก็ยังเหมือนเดิมและเป็นคนดีนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งพาร์ทมันคนเรามันมีเหรียญมันมี2ด้านเนาะอะไรอย่างเงี้ยดาร์กไซด์เกรย์ไซด์ไวท์ไซด์แล้วแต่เนาะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เรื่องทั้งหมดเธอเป็นเราเล่าเอาคอนเทนต์เธออยากถ้าเธอดูอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ ก็พูด ผู้ ชื่อ ชาย บอกผู้ชายชื่อก็พูดจริงไปหลายอย่างแล้วนะคะก็ฝากติดตามโอเคค่ะขอบคุณค่ะชี ขอบคุณค่ะบาย thank you สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับ ไม่สบายตัวสุดๆ เลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence อันนี้คือถ้าวิ่งเป็นเส้นชัยนะถ้าเป็นเล่นกีฬาไม้ผัดนี่คือไม้สุดท้าย100 เมตรสุดท้ายนะถ้ามันค่อยๆไต่เลเวลจากการเริ่มต้นนะเขาแทรกนิดนึงนะมันจะเริ่มมา1สักพัก2สักพักจะตาย3พักสุดท้ายคือเสร็จพักสุดท้ายคือเสร็จ
4นี่คือ4พาร์ท คุณผู้ชมไม่เข้าใจจุดที่ฉันอยู่ที่พวกเขาทำอ่ะเขามีการจับตัวฉันแล้วฉันรู้สึกแบบ ต้องมือทั้งสั่นด้วยนะ แล้ว ยังกลัวมือทั้งสั่นมันคือการแสดงมันคือ รู้สึกเหมือนหนูไม่เคยเล่นอ่ะคือหนูรู้สึกเหมือนมีเพศสัมพันธ์กับพี่อะตอนเนี้ยคือหนูไม่เคยต้องมาทำอะไรผิดผีขนาดนี้คือพอเขาทำท่าคือปกติคนจะทำให้เราดูแต่เขาเหมือนกับหันไปหากล้องอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะโชว์ให้เราดูแล้วเขาต้องมือสั่นเรารู้สึกเหมือนกับว่าแบบมันคุ้นๆอ่ะ มันสามารถได้นะผิดผีได้นะอย่างเงี้ยจุ๊บอย่างเงี้ยได้นะอย่างเงี้ยแบบเงี้ยมาดิอย่างเงี้ยได้ซะตีซาได้ ใช่คอมเมนต์จบ